เอกภพและอวกาศดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ซ่อนความลับมหาศาลรอการค้นพบจวบจนปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าของนวัตกรรมการสำรวจอวกาศและกล้องโทรทัศน์ที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องทำให้นักดาราศาสตร์สามารถไขความลับของจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยในปี 2024 ถือเป็นปีแห่งการค้นพบครั้งสำคัญทางดาราศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงมุมมองความเข้าใจของเราต่อเอกภพอย่างมากมายในคลิปนี้อัพทูเพทูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับการค้นพบที่สำคัญในห้วงอวกาศที่เกิดขึ้นตลอดปี 2024 กันครับ 1. ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาคมโลกนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี 2024 เมื่อองค์การนาซาออกประกาศแจ้งเตือนการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อย 2024 BX1 ที่มีวงโคจรตัดผ่านกับโลกและกำลังพุ่งตรงเข้าหาโลกในระยะเพียง 776 กิโลเมตรดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชาวฮังการีคริสเตียนชาเนสกี้เพียง 3 ชั่วโมงก่อนที่จะพุ่งชนโลกสาเหตุที่มีการแจ้งเตือนล่าช้าเนื่องจากขนาดของมันที่เล็กเพียง 1 เมตรทั้งนี้หลังจากที่นาซาประกาศแจ้งเตือนได้ไม่ถึงชั่วโมงวัตถุดังกล่าวก็ได้แตกระเบิดกลายเป็นดาวตกเหนือน่านฟ้ากรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีแม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแต่หากเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่ระดับหลาย10 เมตรการพุ่งชนโลกในลักษณะกระชั้นชิดเช่นนี้อาจสร้างความเสียหายรุนแรงโดยที่มนุษยชาติไม่ทันได้เตรียมการรับมือ2. พบถ้ำบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรกแม้ทฤษฎีเกี่ยวกับการมีอยู่ของถ้ำบนดวงจันทร์จะถูกกล่าวถึงมานานกว่า 50 ปีแต่ว่าเพิ่งได้รับการพิสูจน์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การค้นพบถ้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากจุดลงจอดของยานอพอลโล 11 ราว 400 กิโลเมตรมีความลึกอย่างน้อย 100 เมตรและเป็นเพียงหนึ่งในถ้ำนับร้อยที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นผิวดวงจันทร์ลักษณะของถ้ำประกอบไปด้วยช่องเปิดรับแสงบนพื้นผิวทอดตัวลงตามแนวผนังตั้งที่มีส่วนยื่นพร้อมพื้นถ้ำลาดเอียงที่ทอดลึกลงไปใต้ดินถ้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากการไหลของลาวาเมื่อหลายล้านถึงพันล้านปีก่อนก่อเกิดเป็นอุโมงค์ในชั้นหินการค้นพบครั้งสำคัญนี้ยังแสดงให้เห็นว่าก้อนหินภายในถ้ำไม่ได้รับความเสียหายจากสภาพแวดล้อมในอวกาศซึ่งอาจไขความลับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของดวงจันทร์และระบบสุริยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ำแห่งนี้อาจจะเป็นความหวังสำหรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์บนดวงจันทร์ในอนาคตเนื่องด้วยพื้นผิวดวงจันทร์มีอุณหภูมิแปรปรวนตั้งแต่127องศาเซลเซียสจนถึง-173องศาเซลเซียสอีกทั้งยังได้รับรังสีดวงอาทิตย์เข้มข้นกว่าโลกถึง150เท่าถ้ำแห่งนี้จึงมีศักยภาพในการเป็นฐานที่มั่นสำหรับนักบินอวกาศโดยอุณหภูมิที่ค่อนข้างคงที่สามารถป้องกันรังสีคอสมิกรังสีสุริยะและการตกของอุกกาบาตขนาดเล็กนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่ามนุษย์อาจสามารถเข้าไปอาศัยในถ้ำเหล่านี้ได้ภายใน 20-30 ปีข้างหน้า 3. พบน้ำในรูปแบบของเหลวบนดาวอังคารเป็นครั้งแรกการศึกษาพื้นผิวดาวอังคารยังแสดงให้เห็นว่าเมื่อราว 3,000 ล้านปีก่อนดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้เคยมีแม่น้ำและทะเลสาบก่อนที่น้ำส่วนใหญ่จะสูญหายไปในอวกาศพร้อมกับการสูญเสียชั้นบรรยากาศจนเปลี่ยนสภาพเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งย้อนกลับไปในปี 1976 ยานไวกิ้ง1ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารได้ส่งภาพแรกจากพื้นผิวดาวอังคารกลับมายังโลกเผยให้เห็นภูมิประเทศที่แห้งแล้งโดยไม่พบน้ำบนพื้นผิวแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2024 ยาน InSight ขององค์การนาซาได้ค้นพบหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของน้ำในสถานะของเหลวที่ระดับความลึก 10-20 กิโลเมตรใต้พื้นผิวโดยใช้เทคนิคการสำรวจเดียวกับที่ใช้ค้นหาแหล่งน้ำน้ำมันและก๊าซบนโลกนับเป็นการค้นพบครั้งแรกที่พบน้ำในสถานะของเหลวบนดาวอังคารแตกต่างจากการค้นพบก่อนหน้าที่พบเพียงน้ำแข็งบริเวณขั้วและร่องรอยของน้ำที่ระเหยในชั้นบรรยากาศการค้นพบครั้งนี้เปิดความหวังใหม่ในการค้นหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารเพราะน้ำในสถานะของเหลวเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตซึ่งหากมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยพื้นที่เหล่านั้นอาจซ่อนตัวอยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวของดาวอังคาร 4. ค้นพบดาวเคราะห์อายุน้อยที่สุดในจักรวาลอายุเพียง 3 ล้านปีในกระบวนการเกิดดาวเคราะห์นั้นจะเริ่มต้นจากการรวมตัวของกลุ่มฝุ่นและก๊าซในจักรวาลที่เรียกว่า
จานฝุ่นก๊าซรวมมวลซึ่งมักจะบดบังดาวเคราะห์ที่เกิดใหม่เป็นเวลานานกว่า5ล้านปีทำให้การค้นพบดาวเคราะห์อายุน้อยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากแต่ด้วยความพิเศษของจานฝุ่นก๊าซรวมมวลที่ทำมุมเอียงประกอบกับการใช้อัลกอริทึมใหม่ในการค้นหาสัญญาณดาวเคราะห์และการวัดแสงที่ลดลงของดาวฤกษ์แม่ผ่านกล้องโทรทัศน์เทสขององค์การนาซาทำให้นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ที่มีอายุเพียง3ล้านปีซึ่งหากเทียบกับอายุมนุษย์จะเท่ากับทารกอายุเพียง2สัปดาห์ดาวเคราะห์เกิดใหม่ดวงนี้มีชื่อว่าไอรัส 04125 plus 2902b หรือ Tidy E1b โคจรรอบดาวฤกษ์แคระสีส้มแดงในวงโคจรที่ใช้เวลา 8.8 วันอยู่ห่างจากโลก520ปีแสงมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง11เท่าแต่เล็กกว่าดาวพฤหัสบดีเล็กน้อยนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าในอนาคต Tidy E1b อาจวิวัฒนาการไปเป็นซูเปอร์เอิร์ธหรือซับเนปจูนซึ่งเป็นประเภทของดาวเคราะห์ที่ไม่พบในระบบสุริยะของเราแต่กลับพบได้ทั่วไปในกาแล็กซีทางช้างเผือก 5. ดาวหางจื่อจินซานแอตลัสปรากฏตัวและจะหายไปตลอดกาลนักดาราศาสตร์ได้ติดตามการเคลื่อนที่ของดาวหางจื่อจินซานแอตลัสตั้งแต่ช่วงที่เดินทางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์จนกระทั่งมุ่งหน้าสู่อวกาศลึกทำให้สามารถคำนวณวงโคจรได้อย่างแม่นยำและพบว่าคาบการโคจรของดาวหางดวงนี้มีแนวโน้มสั้นลงเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมดาวหางจื่อจินซานแอตลัสได้เคลื่อนที่เข้าใกล้โลกมากที่สุดในระยะ 70 ล้านกิโลเมตรปรากฏให้เห็นเป็นจุดสว่างบนท้องฟ้าทางทิศตะวันตกในช่วงหัวค่ำซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจนถึงปลายเดือนตุลาคมการปรากฏตัวครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ดาวหางดวงนี้จะเข้ามาเฉียดใกล้ดวงอาทิตย์ก่อนจะเดินทางกลับสู่บริเวณหมู่เมฆออสนักขอบระบบสุริยะโดยจะใช้เวลาอย่างน้อย 200,000 ปีก่อนจะกลับมาอีกครั้งหลังจากนั้นจะเดินทางออกจากระบบสุริยะไปตลอดกาล 6. โลกเผชิญพายุแม่เหล็กโลกเมื่อวันที่ 10-11 ตุลาคมศูนย์พยากรณ์อากาศอวกาศแห่งองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติหรือ NOAA ของสหรัฐอเมริกาได้ออกประกาศเฝ้าระวังพายุแม่เหล็กโลกที่มีความรุนแรงระดับ G4 จากระดับสูงสุด G5 พายุแม่เหล็กโลกเกิดจากลมสุริยะที่พุ่งชนสนามแม่เหล็กของโลกอย่างรุนแรงจนเกิดความปั่นป่วนส่งผลให้อนุภาคบางส่วนสามารถแทรกผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศด้านบนของโลกก่อให้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้หรือแสงออโรราซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวได้ปรากฏให้เห็นในหลายประเทศทั่วโลกผลกระทบของพายุแม่เหล็กโลกสามารถรบกวนระบบไฟฟ้าระบบนำทางดาวเทียมและการสื่อสารทางวิทยุโดยเฉพาะในพื้นที่ลัติจูดสูงแต่สำหรับประเทศไทยที่ตั้งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรมีโอกาสได้รับผลกระทบน้อยมากเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ได้รับการปกป้องจากสนามแม่เหล็กโลกได้ดีกว่าบริเวณใกล้ขั้วโลกแม้ครั้งนี้พายุแม่เหล็กโลกจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายรุนแรงแต่ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายมาแล้วเช่นเหตุการณ์คาริงตันในปี 1859 ที่ทำให้สายโทรเลขลัดวงจรจนเกิดเพลิงไหม้หลายแห่งในยุโรปและอเมริกาและในปี 1989 ที่ทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดจนเกิดไฟดับทั่วเมืองควิเบกประเทศแคนาดา 7. ยานอวกาศ Solar Parker Probe เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปี 2024 ยานอวกาศ Solar Parker Probe ขององค์การนาซาได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการเดินทางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเท่าที่ยานสำรวจอวกาศเคยทำได้ยาน Parker Solar Probe ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้ทนความร้อนจากพื้นผิวดวงอาทิตย์ที่สูงถึง 982 องศาเซลเซียสโดยได้รับการตั้งชื่อตามยูจีน ปาร์เกอร์นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ผู้ให้คำนิยามลมสุริยะเป็นครั้งแรกในปี 1958 และนับเป็นยานลำแรกขององค์การนาซาที่ตั้งชื่อตามบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมปี 2018 ยานลำนี้ได้สร้างสถิติครั้งแรกในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2018 โดยการเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ในระยะ 24 ล้านกิโลเมตรซึ่งใกล้กว่าที่ยานอวกาศทุกลำเคยทำได้และยังเป็นยานอวกาศที่มีความเร็วสูงสุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างจนกระทั่งวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2024 หลังจากโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปแล้ว 21 ครั้งยานได้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในระยะเพียง 6.1 ล้านกิโลเมตรจากพื้นผิวการเดินทางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ครั้งนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจดวงอาทิตย์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะปรากฏการณ์ลมสุริยะซึ่งเป็นกระแสอนุภาคประจุไฟฟ้าที่พุ่งออกจากชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์และอาจส่งผลกระทบต่อโลก
เรื่องราวการค้นพบทางอวกาศในปี 2024 เหล่านี้เป็นเพียงก้าวเล็กๆที่มนุษยชาติได้เดินเข้าไปสำรวจความลับอันไร้ขอบเขตของจักรวาลทุกการค้นพบล้วนเป็นบทพิสูจน์ว่าด้วยความมุ่งมั่นและจินตนาการไม่มีสิ่งใดที่อยู่เหนือการเอื้อมถึงของมนุษย์เพราะทุกครั้งที่เราเงยหน้ามองท้องฟ้านั่นไม่ใช่เพียงขอบเขตที่จำกัดเราแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ที่รอการค้นพบ